สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรวรเชษฐ์พิรมภักดิ์นะครับจากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับงานวิจัยของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับโดยนั้นเน้นไปที่เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนแบบท่อติดครีบนะครับที่อยู่ในสภาวะลดความชื้นนะครับแล้วตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ก็คือในสภาวะเยือกแข็งด้วยนะครับก็จะเป็นการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำความเย็นอุปกรณ์ทำความเย็นตัวอื่นเช่นเครื่องท่อคาปิลลารีนะครับจริงๆมันคือท่อรูเล็กนะครับที่ใช้ในระบบทำความเย็นนะครับและระบบปรับอากาศครับของผมก็งานวิจัยก็โดยรวมก็จะเป็นเท่านี้ครับครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกชัยสุทธิรศักดิ์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับงานวิจัยที่ทำก็เกี่ยวกับในเรื่องของการสันดาปภายในและภายนอกนะครับตัวอย่างเช่นในพวกอุตสาหกรรมการเผาไหม้ของการอบแห้งและก็อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับโดยเน้นไปเรื่องของพลังงานทางเลือกอย่างเช่นพวกไบโอฟูเอลนะครับหรือเชื้อเพลิงชีวภาพนะครับแล้วก็ไบโอแมสนะครับเพื่อเพลิงชีวมวลนะครับซึ่งเอามาใช้กับเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เน้นในเรื่องของการลดพวกสารมลพิษต่างๆแล้วก็เพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับพอสังเกตเท่านี้นะครับอยากจะทราบเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยที่อาจารย์ทำเนี่ยค่ะสามารถนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ต่อยอดในด้านไหนบ้างคะของผมจะเป็นทั้งหมดงานวิจัยที่ผมทำทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์เนาะเป็นการสร้างสมการนะครับที่ยังไม่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยการเอาไปใช้ประโยชน์นะครับก็จะเป็นพวกหน่วยงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับสามารถที่จะเอาอ่านงานวิจัยแล้วไปใช้ประโยชน์ได้เช่นการออกแบบตัว evaporator นะครับที่ใช้สารทำความเย็นชนิดใหม่ๆนะครับในการออกแบบนะครับไม่จำเป็นจะต้องลดปริมาณการทำการทดลองให้น้อยลงนะครับหาจุดที่เหมาะสมนะครับที่จะได้เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับแบบท่อติดครีบหรือก็คือในที่ใช้ใน evaporator พวกนี้นะครับได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับทำให้ต้นทุนถูกขึ้นนะครับรวมถึงตัวท่อคาปิลลารีด้วยนะครับซึ่งงานพวกนี้นะครับเคยมีบริษัทนะครับต่างประเทศเนาะเคยติดต่อขอซื้อนะครับก็ยังเก็บอีเมลไว้อยู่นะครับก็ติดต่อขอซื้องานวิจัยไปใช้นะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาขอซื้อขาดเนาะทีนี้เราก็ไม่ได้ขายนะครับเราก็เก็บไว้ขอเก็บไว้เอาไว้ใช้ต่อนะครับงานวิจัยของผมก็การใช้ประโยชน์ก็ประมาณนี้ครับโอเคครับส่วนงานวิจัยของผมก็เป็นเกี่ยวกับการหาเชื้อเพลิงทดแทนเชื้อเพลิงปัจจุบันก็เป็นที่เราทราบกันดีนะครับว่าราคาเชื้อเพลิงปัจจุบันเนี่ยมันผันผวนตลอดเวลานะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาเนี่ยของการใช้เชื้อเพลิงในเครื่องยนต์เนี่ยหรือว่าในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีการปล่อยพวกคาร์บอนมอนอกไซด์พวกไฮโดรคาร์บอนและที่สำคัญก็คือพวกฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือที่เราเรียกว่าพวก PM ถ้าเจาะจงก็คือพวก PM 2.5 นะครับส่วนประโยชน์ที่ผมทำในงานวิจัยเนี่ยก็คือเน้นไปเรื่องของอุตสาหกรรมขนาดกลางแล้วก็เกษตรกรนะครับซึ่งเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของเกษตรกรเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการใช้พวกไบโอแมสนะครับแล้วก็พวกไบโอฟูเอลนะครับเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะนำพวกไบโอแมสเนี่ยที่เราเรียกว่าชีวมวลเนี่ยมาเปลี่ยนรูปเป็นแก๊สเชื้อเพลิงใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ในการประกอบอาชีพนะครับส่วนประโยชน์หลักๆอีกด้านหนึ่งก็คือลดพวกตัวภาวะโลกร้อนนะครับและลดการเผาพวกเศษวัสดุต่างๆนะครับงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยสามารถสนับสนุนการลดคาร์บอนได้หรือไม่คะก็สนับสนุนได้นะครับงานวิจัยของผมเนาะอย่างที่บอกก็คือเป็นการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับทีเนี้ยมันมีประโยชน์ต่อเครื่องปรับอากาศยังไงนะครับก็ไม่ว่าผมก็ทำไม่ว่าในส่วนของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนแบบท่อติดครีบเนาะแล้วก็ครีบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานผู้ใช้งานผู้ที่จะสร้างเครื่องปรับอากาศเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะเอาแบบจำลองของผมนะครับไปใช้ในการสร้างนะครับออกแบบนะครับหาสภาวะที่เหมาะสมเนาะสร้างแล้วก็ทดลองนะครับจนได้เครื่องปรับอากาศนะครับที่เหมาะสมนะครับกับสารทำความเย็นชนิดใหม่นะครับโดยสารทำความเย็นเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเพื่อที่ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างในอดีต R12 นะครับ R22 ก็เลิกใช้ไปแล้วนะครับมาเป็น R134A เนาะตระกูล40ต่างๆนะครับหรือ R32 นะครับแล้วต่อไปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่านะครับแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ไม่ดีนะครับไม่มีแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่ดีสำหรับสารทำความเย็นทุกตัวเนี่ยนะครับเวลาที่จะไปสร้างเนาะนะครับก็จะผู้สร้างเนี่ยก็จะต้องใช้การสร้างนะครับสร้างขึ้นมานะครับเป็นโปรโตไทป์ขึ้นมาเนาะแล้วไปทำการทดลองนะครับซึ่งมันจะมีหลายขนาดมากแล้วขนาดที่ได้เนี่ยบางทีก็ไม่ได้เหมาะสมอย่างแท้จริงนะครับแต่งานวิจัยของผมเนี่ยสามารถที่จะช่วยตรงนี้ได้นะครับเพราะมันจะมีหมดเลยนะครับในการหาครีบที่เหมาะสมนะครับในการหาขนาดของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนแบบท่อติดครีบที่เหมาะสมขนาดของท่อแคปปิลลารีที่เหมาะสมพวกนี้นะครับซึ่งก็ตีพิมพ์ในฐานข้อมูลระดับนานาชาติฐานข้อมูลวิจัยระดับนานาชาตินะครับ Q1 พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีถูกนำไปใช้ด้วยแล้วนะครับก็พวกนี้นะครับมันก็จะสามารถช่วยสนับสนุนในการลดคาร์บอนได้นะครับเท่านี้ครับของผมส่วนงานวิจัยของผมถามว่าลดปริมาณคาร์บอนได้ไหมก็ได้นะครับทีนี้เราต้องดูก่อนว่าในตัวคาร์บอนเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยเพราะมันมีหลายประเภทมากคาร์บอนที่เกิดจากการเปลี่ยนไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือคาร์บอนที่เกิดจากการเผาไม่สมบูรณ์กลายเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับและก็ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์เกิดการรวมตัวกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอนุภาคฝุ่นละอองนะครับทีนี้งานวิจัยที่ผมทำเนี่ยถ้าผมเน้นในเรื่องของการลดคาร์บอนเนี่ยมันอาจจะทำให้สารอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นนะครับก็คือพวกไนตริกออกไซด์นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยมันจะมีมลพิษหลักๆเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ3-4 ชนิดนะครับคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับไนตริกออกไซด์แล้วก็ควันดำนะครับส่วนการลดคาร์บอนนะครับหลักๆเนี่ยเราจะใช้พวกเชื้อเพลิงชีวภาพนะครับแล้วก็เชื้อเพลิงที่มีออกซิเจนซึ่งตรงนี้มันจะช่วยในการลดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะไปลดฝุ่นละอองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราต้องการลดในส่วนของคาร์บอนเราก็ต้องมองว่าเราจะใช้เชื้อเพลิงตัวไหนนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ทำวิจัยร่วมกับรองศาสตราจารย์ดร.วเชษฐ์มานะครับแล้วก็พัฒนาเชื้อเพลิงแล้วก็ปรับปรุงระบบของเครื่องยนต์เนี่ยให้สามารถลดปริมาณคาร์บอนได้นะครับแล้วก็ตีพิมพ์ในฐานข้อมูลระดับนานาชาติเหมือนกันนะครับระดับควอไทล์ต่างๆนะครับนะคะอยากให้อาจารย์ช่วยเล่างานวิจัยที่ทำร่วมกันที่เป็นโปสเตอร์ที่เป็นนำเสนอของมหาวิทยาลัยอะค่ะโอเคครับก็งานวิจัยที่ผมไปนำเสนอกับรองศาสตราจารย์ดร.วเชษฐ์ พิรมภักดิ์นะครับเป็นการสรุปในช่วงระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งโจทย์หลักๆของเราเนี่ยก็จากที่กล่าวมาคือทำยังไงต้องการลดปริมาณคาร์บอนนะครับเราก็เริ่มจากเนี่ยการใช้เชื้อเพลิงดั้งเดิมก่อนก็คือดีเซลฟอสซิลแล้วก็น้ำมันแก๊สโซลีน 91 กับน้ำมันแก๊สโซลีน 95 นะครับหลังจากนั้นเราก็เติมสารออกซิเจเนตเข้าไปนะครับสารออกซิเจเนตพื้นฐานในนี้ก็เป็นพวกเอทานอลบิวทานอลนะครับเนื่องจากมันเป็นแอลกอฮอล์ที่ผลิตจากการหมักนะครับแล้วเราก็ทำการปรับเปลี่ยนค่าตัวแปรต่างๆหลังจากนั้นก็นำมาทดสอบกับเครื่องยนต์ทีนี้มันก็มีผลดีก็คือมันก็จะลดในเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์แต่มันจะมีผลเสียก็คือมันเพิ่มในเรื่องของคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับเราก็ทำการลองปรับเปลี่ยนรูปแบบของเครื่องยนต์ไปใช้ในเครื่องยนต์อีกประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์อัดระเบิดเนี่ยโดยใช้การผสมแอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับนอกจากนี้ก็มีการใช้พวกไบโอแมสนำมาเปลี่ยนเป็นแก๊สเชื้อเพลิงนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเกิดเป็นลักษณะของโพลิเซอร์แก๊สแล้วก็นำไปใช้ในเครื่องยนต์สันดาปภายในแต่ละแบบนะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันสามารถลดพวกปริมาณคาร์บอนแล้วก็ฝุ่นละอองขนาดเล็กได้นะครับ
การที่อาจารย์ทำวิจัยนะครับ มีส่วนช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอนไหมครับ ของผมเนี่ยมีส่วนช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอนโดยตรงเนาะนะครับทุกวิชาเลยนะครับอย่างเช่นเอาเทอมนี้แล้วกันนะครับเทอมนี้ผมเปิดวิชาเลือกเนาะเอาตั้งแต่ตอนล่างหลักสูตรที่ใช้วิชาตอนนี้ผมมีวิชาหนึ่งคือ Design of Architecture นะครับผมเนี่ยก็ได้รับเชิญจากเชื่อว่าอาจารย์หลายคนเนาะแล้วผมเนี่ยก็ได้รับเชิญให้แต่งหนังสือร่วมเป็น Book Chapter นะครับกับทางพวกหนังสือที่เป็น Open Access นะครับแต่ผมส่วนใหญ่ผมก็จะตอบกลับเข้าไปว่าไม่มีงบประมาณในส่วนนี้ก็เลยไม่ได้ร่วมแต่งหนังสือนะครับเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นผลมาจากการที่เราทำงานวิจัยเนาะแล้วก็สั่งสมประสบการณ์นะครับตีพิมพ์เยอะๆเนาะผมเนี่ยตอนร่างหลักสูตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันหลักถ้าจำไม่ผิดหลักสูตร64ปตรีนะครับถ้าปโทปเอกก็66นะครับนะก็จะเอาวิชาต่างๆจะเปิดวิชาเลือกต่างๆนะครับซึ่งเป็นวิชาที่ทางเมืองนอกก็มีนะครับแล้วก็เป็นวิชาที่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์จากการทำวิจัยกับของผมด้วยเช่นการออกแบบเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนพวกนี้ Design of Architecture นะครับซึ่งผมก็จะเอางานวิจัยต่างๆมาสอนนะครับทีนี้เนี่ยแล้วถ้าไม่มีงานวิจัยล่ะนะครับมันสอนได้ไหมเอาหนังสือมาสอนได้ไหมนะครับไม่สามารถทำได้ครับเอาอย่างเช่นการหาการแลกเปลี่ยนความร้อนเนาะในท่อขดนะครับในท่อที่ขดเป็นฮีลิกเป็นเกลียวสปริงนะครับถ้าเป็นในระดับปริญญาตรีที่เรียนมานะครับหรือปโทถ้าไม่ได้เรียนเฉพาะเจาะจงนะครับเราจะเรียนแต่การไหลในท่อตรงนะครับเอาแค่ว่าเจอท่อที่ขดเป็นเกลียวเนี่ยนะครับนะก็ไม่สามารถหาอัตราการถ่ายโอนความร้อนหรือพูดง่ายๆหาสัมประสิทธิ์การพาความร้อนในท่อได้ละนะครับนะถ้าบางคนใช้ก็อาจจะเอาท่อตรงไปใช้กับท่อขดนะครับซึ่งมันจะเป็นโอเวอร์นะครับโอเวอร์พรีดิคชันมากเป็นทำให้ขนาดของท่อยาวความจำเป็นสิ้นเปลืองนะครับมันก็ไม่ประหยัดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรารู้จักงานวิจัยเนาะเราเสิร์ชหาเปเปอร์เราไม่ต้องทำเองก็ได้นะครับแต่ถ้าทำเองด้วยก็จะดีเนาะเราเสิร์ชหาเปเปอร์เราสามารถที่จะไปสืบค้นเปเปอร์ในอย่างเช่นทางรัฐบาลซื้อไว้ให้นะครับกระทรวงอวซื้อไว้ให้ก็ฐานข้อมูลสายเล็กเนาะอาจารย์เข้าไปนะครับเอาตรงนี้นะครับมาสอนเด็กได้เนาะเด็กก็จะสามารถหาอัตราการถ่ายโอนความร้อนนะครับรู้จักการสืบค้นหาอัตราการถ่ายโอนความร้อนในท่อที่ขดเป็นเกลียวสปริงได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เด็กและแค่นั้นไม่พอมันเป็นติดอาวุธให้กับนิสิตก็คือว่าเขาสามารถที่จะรู้จักสืบค้นงานวิจัยเนาะแล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับเรื่องต่างๆได้นะครับโดยของผมเนี่ยจะเน้นไปทางเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับวิชาพวกนี้ถูกใส่เข้ามาในหลักสูตรปตรีปโทปเอกนะครับแล้วก็การอัปเดตเนี่ยก็จะอัปเดตงานวิจัยเอามาสอนนิสิตให้มันทันสมัยอยู่ตลอดเวลารวมถึงโปรแกรมต่างๆด้วยนะครับเพราะว่ามันก็จะมีพวกฟรีโปรแกรมเนาะไม่ใช่ฟรีโปรแกรมแต่เป็นeducation license เป็น education เวอร์ชันนะครับกับพวก community edition นะครับซึ่งเขาก็จะให้พวกเราพวกมหาลัยเนี่ยบุคคลภายนอกเนี่ยใช้ได้ฟรีนะครับแล้วก็เอาตรงนี้มาช่วยสอนเด็กได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำวิจัยเนี่ยคือทำไม่ให้ทำเพื่อตัวอาจารย์นะครับแต่ทำเพื่อให้มันเป็นประโยชน์โดยรวมตัวอาจารย์ได้ด้วยนะครับนิสิตได้มหาวิทยาลัยได้นะครับก็จะมีองค์ความรู้ก่อเกิดองค์ความรู้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้งานวิจัยกับการเรียนการสอนนะครับครับผมส่วนของผมนะครับงานวิจัยนำมาใช้ในการสอนได้ประมาณ 100% เลยนะครับเอาตรงๆเลยเพราะว่าอย่างวิชาที่ผมรับผิดชอบในหลักสูตรเนี่ยก็เป็นในเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปภายในแล้วก็วิศวกรรมยานยนต์ล่าสุดเนี่ยผมก็ได้ปรับปรุงรายวิชาของเครื่องยนต์สันดาปภายในแล้วก็วิศวกรรมยานยนต์เนี่ยโดยเน้นไปเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับอย่างเครื่องยนต์สันดาปภายในสำหรับการประยุกต์ใช้ในโรงไฟฟ้ากับในระบบขนส่งและวิศวกรรมยานยนต์สำหรับยานยนต์สมัยใหม่นะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราไม่ทำวิจัยเนี่ยเราก็สามารถอธิบายได้เฉพาะในส่วนที่มันเป็นในตำราแต่ทีเนี้ยปัญหาที่ตามมาคือถ้าเราอธิบายในเรื่องของตำราเนี่ยมันก็มีการวิจัยมานานมาก
มันก็ยังไม่ได้อัปเดตสิ่งที่เป็นใหม่ๆอย่างเช่นเชื้อเพลิงทางเลือกเนี่ยต่างประเทศเขาก็มีการวิจัยอย่างต่อเนื่องมีการใช้สารนาโนผสมมีการไปใช้เทคโนโลยีของเฟลเซลไปใช้เทคโนโลยีของอิเล็กโทรลิซิสนะครับทีเนี้ยในตำราหรือในหนังสือเนี่ยจะเขียนในรูปแบบของค่อนข้างจะเป็นลักษณะของสรุปสั้นๆทีเนี้ยปัญหาตามมาเพื่อเราเอาไปสอนในนิสิตเนี่ยนิสิตก็จะได้มุมมองของการเรียนอุปกรณ์พวกนี้ค่อนข้างแคบและการจุดประกายไฟให้กับนิสิตในการออกแบบเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำวิจัยเนี่ยเราก็จะมีมุมมองในการออกแบบเราก็จะมีจุดที่จะไปให้นิสิตได้เรียนรู้หรือเป็นโจทย์ให้นิสิตได้ลองทำนะครับซึ่งความคาดหวังของการเรียนของผมเนี่ยผมจะสอนแบบสไตล์ 50-50 นะครับก็คือทฤษฎี 50% หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้นิสิตสืบค้นแล้วก็มานำเสนอเป็นลักษณะของ active learning นะครับถ้าเราให้นิสิตเรียน 100% เลยเนี่ยนิสิตก็จะได้เฉพาะในส่วนที่เกิดจากตำราแต่ไม่ได้จากประสบการณ์เนื่องจากว่าวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยทำงานหลากหลายจะต้องออกสู่โรงงานอุตสาหกรรมหรืออาจจะเรียนต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกงั้นในระดับปริญญาตรีเนี่ยในฐานะผมเป็นอาจารย์ผมจะต้องป้อนความรู้ในระดับหนึ่งที่นิสิตสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับของผมก็มีเท่านี้นะครับคำถามสุดท้ายอะค่ะ ครับ ก็คืออาจารย์มีผลงานหรือรางวัลที่เคยได้รับจากงานวิจัยหรือไม่คะ แบ็กกราวเนี่ยครับแบ็กกราวตัวที่ดีที่สุดน่าจะเป็นตัวนั้นครับที่เป็นจานเนาะของสกวสกวจะเป็นปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นสกสวนะครับตัวนั้นก็จะเป็นจานนะครับเขาเพ้นเป็นรางวัลเนาะปีถ้าจำไม่ผิด2549นะครับเขาคัดมาทั่วประเทศนะครับเป็น1ใน19งานวิจัยเด่นของสกวนะครับเขาก็คัดมาทั่วประเทศนะครับอันนั้นก็น่าจะเป็นตัวสูงสุดนะครับของการทำงานที่เคยได้รางวัลมาจากหน่วยงานภายนอกแต่ถ้าเป็นระดับต่างประเทศนะครับน่าจะเป็นตัวเดี๋ยวก่อนนะตัวเจนีวานะครับได้เหรียญเงินนะครับตัวนี้นะครับอันนั้นระดับนานาชาตินะครับได้เหรียญเงินนะครับแต่บอกก่อนนะครับเหรียญเงินเนี่ยไม่ใช่ว่าอันดับ2นะคือเจนีวาเนี่ยเวลาไปแสดงผลงานเนี่ยมันจะมีเต็มไปหมดเลยเยอะมากนะครับแล้วมันจะมีคนที่ได้เหรียญทองจำนวนหนึ่งนะครับเหรียญทองจำนวนหนึ่งเนาะไม่ให้ว่าเหรียญทองมีคนเดียวนะเหรียญเงินก็จะมีจำนวนหนึ่งเหรียญเงินจะมีจำนวนเยอะกว่าเหรียญทองและเหรียญทองแดงก็จะเยอะที่สุดนะครับถ้าไปพรีเซนต์เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะถ้าผมจำไม่ผิดเห็นเขาบอกว่าทุกคนน่าจะได้เหรียญทองแดงมาหมดนะครับนะแล้วก็แต่ว่าไม่ให้ทุกคนเนาะถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่านั่นเกินไปอาจจะไม่ได้เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นที่จะบอกก็คือว่าผมอันนี้คือได้เหรียญเงินมาแต่เหรียญเงินไม่ได้หมายความว่าเป็นอันดับ2นะครับก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งที่ได้เหรียญเงินนะครับส่วนทุนวิจัยนะครับทุนวิจัยก็จะมีของสมเด็จพระเทพนะครับเป็นทุนหนึ่งอันนี้เป็นร่วมนะครับเป็นร่วมก็จะเป็นร่วมกับศาสตราจารย์ดร.สมชายวงศ์วิเศษเนาะอยู่ในทีมของอาจารย์เขาทุนนักวิจัยแกนนำนะครับส่วนทุนวิจัยตัวของผมเองก็จะเป็นทุนสูงสุดที่เคยได้ก็จะเป็นทุนนักวิจัยรุ่นกลางของสกวเก่าปัจจุบันเปลี่ยนเป็นวช.แล้วนะครับจะเป็นทุนเวทีวิจัยนะครับสำหรับนิสิตนะครับนิสิตก็จะมีได้รับรางวัลนิสิตป.ตรีของเราเนาะก็ไปแข่ง MENET ไม่ให้ไปแข่งโทษทีไปนำเสนอผลงานในการประชุมวิชาการเครือข่ายวิศวกรรมเครื่องกลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้รางวัลBest Paper Award นะครับเด็กเนี่ยอาจจะพรีเซนต์ดีระดับหนึ่งเนาะแต่อาจจะไม่ได้พรีเซนต์ดีกว่าหลายๆคนนะครับเพียงแต่ว่างานวิจัยที่ทำเนี่ยก็จะโดดเด่นนะครับทำให้ได้รับรางวัลเขาพิจารณาเนื้อหาด้วยผมไม่แน่ใจว่า2อันนี้มีอันหนึ่งได้ Best Paper Award อีกอันหนึ่งได้รองนะครับไปคนละปีกันปีหนึ่งได้รองกับปีหนึ่งได้ Best Paper Award นะครับที่เหลือก็จะเป็นงานอื่นๆรองลงมาเช่นได้รางวัลในประเทศรางวัลอันนี้เป็นรางวัลของมหาวิทยาลัยนะครับ
อันใสๆอันนี้ของมบุรพานะครับก็จะเป็นนักวิจัยรุ่นกลางนะครับดีเด่นหรือยอดเยี่ยมนี่แหละครับในปีหนึ่งอันนั้นที่ได้นะครับที่เหลือก็จะเป็นระดับอื่นๆนะครับของอาจารย์ของนิสิตถ้าอันนี้ก็จะเป็นรีวิวเวอร์นะครับเป็นตัว Certificate เนาะรีวิวเวอร์ของบทความวิจัยนะครับที่คนอื่นก็ส่งมาให้รีวิวนะครับในตัวที่อยู่ในฐานข้อมูลเอลเฟียนะครับก็จะออกตัวใบเซอร์ให้นะครับก็ของผมก็ประมาณนี้ครับส่วนของผมก็จะเป็นงานวิจัยที่ไปนำเสนอใน Inter Conference ต่างประเทศนะครับแล้วก็ได้ Debate Paper นะครับในเรื่องของเชื้อเพลิงทางเลือกต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับของรองศาสตราจารย์ดร.วาเชษนะครับก็คือได้บทความนำเสนอใน FENet นะครับไม่ได้เป็นอันดับ1นะครับรู้สึกจะเป็นอันดับ2น่าจะนานมาแล้วนะครับเคยได้มาเหมือนกันนะครับในลำดับสุดท้ายเนาะผมก็อยากจะขอฝากเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์นะครับหลักสูตรนะครับวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลพูดง่ายๆก็คือเครื่องกลนะครับวิศวกรเครื่องกลนั่นเองนะครับถ้าจบไปก็จะเป็นวิศวกรเครื่องกลเนาะเครื่องกลเนี่ยนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่สนใจจะเรียนเครื่องกลเนาะเครื่องกลเนี่ยจบไปทำงานอะไรนะครับส่วนใหญ่เนาะทุกคนก็จะคิดว่าจบไปจะต้องแบบไปซ่อมรถอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับเครื่องกลเนี่ยจะเป็นงานที่กว้างมากนะครับก็จะทำงานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมยานยนต์เนาะบริษัทรถต่างๆนะครับบริษัทเครื่องปรับอากาศนะครับอย่างเครื่องปรับอากาศเนี่ยอย่างผมทำงานวิจัยเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศเนี่ยนะครับนักเรียนรู้กันไหมครับว่าอย่างเครื่องปรับอากาศเนาะประเทศไทยเนี่ยส่งออกเป็นอันดับ2หรือ3นี่แหละของโลกนะครับข้อมูลจากกรมการค้าส่งออกนะครับแล้วก็ส่งออกไปอเมริการู้สึกจะเป็นอันดับ2นะครับของโลกส่งออกนะครับเราส่งออกเนาะเพราะฉะนั้นพวกนี้เกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศในอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันก็มีงานทำแน่นอนนะครับก็มีนิสิตของมบุรพาทำงานอยู่ในหลายบริษัทในบริษัททางเครื่องปรับอากาศเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับก็อาจจะลองดูถ้าตาม Facebook ในกลุ่มของเครื่องกลจะเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานทางด้านเครื่องปรับอากาศเนี่ยนะครับก็ไม่ตกงานยังมีอันอื่นอีกเยอะนะครับเครื่องกลเนี่ยทำหลากหลายโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับเครื่องกลก็เรียนนะครับอีกหลากหลายเครื่องจักรกลต่างๆเครนใช่ป่ะครับเครื่องกลก็เรียนนะครับเป็นผู้ออกแบบนะครับในโรงงานนะครับการวางระบบท่อส่งสารเคมีอะไรประมาณนี้นะครับการดูแลซ่อมบำรุงเครื่องจักรนะครับการทำความเย็นการระบายอากาศในห้างสรรพสินค้าตามตึกนะครับอันนี้ก็ของเครื่องกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าเครื่องกลเนี่ยนะครับของเราเนี่ยจบไปก็ทำงานค่อนข้างหลากหลายนะครับหรือถึงแม้ว่าบางด้านนะครับจะสังเกตดูว่าบางด้านเนี่ยนะครับบางด้านเนาะไม่ขอเจาะจงลงไปแล้วกันบางด้านเนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะนะครับแต่สุดท้ายในเวลาเขาเปิดรับนะครับอาจจะรับวิศวกรด้านนั้นนะครับแล้วถ้าเขาหาไม่ได้เนี่ยบางทีก็เอาเครื่องกลนี่ออกมานะครับเพราะว่าเครื่องกลเนี่ยงานค่อนข้างจะเรียนหลายความรู้เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปแอพพลายนะครับไปประยุกต์ได้กับหลายอุตสาหกรรมมากมายนะครับก็ถ้าไม่เลือกงานเนาะก็ไม่ตกงานนะครับแล้วก็มีเงินเดือนที่ดีนะครับก็เป็นสาขาที่น่าสนใจก็อยากฝากไว้นะครับในส่วนของผมอยากฝากให้นักเรียนเนี่ยมาเรียนวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเพราะว่าในมหาลัยบูรพาเนี่ยทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ร่วมกับคณาจารย์ในภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือได้ทำการสร้างศูนย์ออโตเมชันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นพอเรามีศูนย์ออโตเมชันเนี่ยทางทีมคณาจารย์เนี่ยก็เริ่มทำการพัฒนาหลักสูตรเน้นในเรื่องของความเป็นสมัยใหม่นะครับมีในเรื่องของระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์เข้ามานะแม้กระทั่งในตัวอาจารย์เองก็ต้องอย่างพัฒนาอย่างรองศาสตราจารย์ดร.วาเชษเนี่ยก็พัฒนาในสายของความร้อนความเย็นอย่างของผมเนี่ยก็พยายามทำวิจัยพัฒนาในเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปภายในและก็วิศวกรรมยานยนต์นอกจากนี้ยังมีคณาจารย์ท่านอื่นๆนะทำการพัฒนาในเรื่องของระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ระบบหุ่นยนต์ออโตเมติก
นะครับเพราะฉะนั้นศาสตร์พวกนี้ทั้งหมดอยู่ในรายวิชาของวิศวกรรมเครื่องกลนะครับซึ่งอย่างที่รองศาสตราจารย์ดร.วเชษฐ์ได้กล่าวไว้คือวิศวกรรมเครื่องกลไม่ตกงานแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเรียนทั้งสายออกแบบเราเรียนทั้งสายความเย็นเราเรียนทั้งสายความร้อนนะครับเราเรียนทั้งการสันดาปนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการผลิตด้วยนะครับซึ่งนักเรียนหรือนิสิตที่สนใจเข้ามาเรียนเนี่ยจะได้รับประสบการณ์จากคณาจารย์หลากหลายรูปแบบ แล้วก็มีการเหมือนเป็นสไตล์แบบพี่สอนน้องนะครับเพื่อให้ออกไปสู่อุตสาหกรรมมีการให้นิสิตไปฝึกงานในเรื่องของฝึกงานแบบสหกิจ แบบสหกิจนะครับซึ่งทำงานร่วมกับโรงงานซึ่งบางโรงงานเนี่ยเขาแฮปปี้นะครับเขาสนใจนิสิตคนนี้นิสิตคนนี้ก็สามารถทำงานได้เลยนอกจากนี้มีลักษณะที่โรงงานมาขอตัวนิสิตทางคณาจารย์ในภาควิชาก็แนะนำไปให้นะครับและนิสิตก็ตอบโจทย์กับโรงงานเนื่องจากว่าคณาจารย์เนี่ยมีการปรับความรู้มีการเพิ่มความรู้ในเรื่องของเครื่องกลนะครับนิสิตที่จบออกมาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำงานในสายของอมตะซิตี้อมตะชลบุรีนะครับหรือในอีเทิร์นซีบอร์ดซึ่งเป็นฐานของอุตสาหกรรมนะครับในภาคตะวันออกนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยมี MOU ร่วมอยู่นะครับจึงขอเชิญชวนนักเรียนทุกคนเข้ามาเรียนในวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ